สวัสดีครับวันนี้ดีเจน้องหนุ่มมากันอีกแล้วนะฮะมาพบกับรายการของเราวันนี้เราจะนำศิลปินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับอย่างที่คลิปแรกเรานำศิลปินไปแล้วกับพี่ๆวงแพลวนะฮะหรือว่าวงออโรร่านั่นเองนะครับวันนี้เราก็มีอีกศิลปินหนึ่งนะฮะในจังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นคนสิงห์บุรีเป็นคนอินบุรีของเรานี่เองนะฮะนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยจะเป็นครั้งสุดท้ายครับกับพี่โก้นิพนธ์ขอต้อนรับเลยละกันครับสวัสดีครับวันนี้พี่โก้มาทำอะไรบ้างไหนเล่าให้คุณผู้ชมได้วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยือนน้องหนุ่มแล้วก็พี่พีเจที่นี่นะครับสถานีนี้เพราะว่าเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งที่สองมาครั้งแรกนี่ก็คือตอนเพลงตะคอแรกๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นคืนบ้านเกิดด้วยนะครับวันนี้ก็แวะมาเยี่ยมคุณแม่นะครับเราแวะมาซ้อมเพลงกับเพื่อนๆด้วยเพราะว่าวงแบ็กอัพของผมเนี่ยอยู่ที่สิงห์บุรีกันเกือบหมดเลยนะครับก็เลยวันนี้ถือเป็นโอกาสดีแวะมาเยี่ยมมาฝากผลงานนะครับกับเพลงซิงเกิลที่2เนาะเพลง3ข้อนะครับที่อาจจะเคยได้ฟังกันแล้วนะครับพอดีว่าช่วงที่เพลง3ข้อออกเนี่ยงานยุ่งมากไม่มีเวลาได้มาเลยนะครับตอนนี้ก็10ล้านกวิวแล้วเนาะก็ถือว่ายอดมากอาจจะมีคนบ้านเราไปช่วยไลค์ช่วยแชร์กันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็อีก1เพลงที่ออกมาไม่นานนี่เองเพิ่ง10กว่าวันนี่เองนะครับเป็นเพลงประกอบละครช่อง8นะครับชื่อเพลงแค่ได้รักนะครับกับละครบ่วงรักสลักแท้ทางช่อง8นี่นะครับโอเคครับยังไงก็ฝากผลงานของพี่โก้นี่ผลไว้ด้วยละกันนะครับสวัสดีครับข้อที่2ทำไมฉันต้องคิดถึงฉันจะดึงเธอไว้ใกล้ใกล้ไม่ห่างให้ฉันต้องห่วงขอสุดท้ายหากวันนั้นเธอต้องตายจะไม่รู้สึกขาดหายเพราะฉันจะตายแทนเธอก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางช่อง YouTube Channel นะครับแล้วก็มีสบายดีทีวีแล้วก็YouTube ใช่แล้วก็ตามงานคอนเสิร์ตที่ผมได้เดินทางไปเล่นณจังหวัดนั้นๆก็อาศัยแบบนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีได้ไปร้องของช่อง8พบเพื่อนด้วยนะครับอันนี้ขอพาดพิงไปกับบทเพลงอีกหนึ่งบทเพลงแล้วกันนะฮะที่ว่าเป็นพี่น้องกับพี่โกครับกับบทเพลงรู้เท่าไม่ถึงการอ๋อใช่นะครับเขาบอกว่ามีน้องๆครั้งก่อนที่ว่าได้สัมภาษณ์กับบทเพลงตัดพ้อไปเขาบอกว่าเอาเพลง3บทเพลงนี้มารวมกันพี่โก้น่าจะเห็นนะที่ว่ามีตัดพ้อ3ข้อแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการนั่นแหละเขาบอกว่า3บทเพลงนี้มันต่อเนื่องกันหมดมันต่อเนื่องกันมากเลยเหมือนเป็นชีวิตจริงเลยอ่ะหนูอยากรู้ว่าเป็นการนัดหมายกันมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าทำกันโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเหมือนโดยบังเอิญมากกว่าครับเหมือนโดยบังเอิญเพราะว่าเนื้อหาของทั้ง3เพลงเนี่ยมันเป็นการขอโทษคนหลักแต่ตัดข้อเนี่ยขอโทษประมาณประชดประชันส่วน3ข้อเนี่ยก็ขอโทษเหมือนในถ้าใครดู MV ก็จะรู้ว่าผู้ชายเนี่ยกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนอยู่แล้วก็ทำให้แฟนก็ใจผิดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนี้ถูกลุกหลงถูกยิงอะไรเงี้ยก็มาขอแต่งงานเป็นการขอโทษอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรู้เท่าไม่ถึงการนี่ขอโทษจริงๆเลยเป็นขอโทษออกมาจากใจเลยว่าสิ่งที่ฉันทำผิดพลาดไปเนี่ยเพราะฉันไม่ได้ตั้งใจนะมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรก็ตามที่ฉันไม่ได้คาดคิดไว้ทำให้เธอต้องเสียใจเพราะฉะนั้นอยากให้เธอกลับมาหาฉันนี่ก็คือเป็นเพลงอีกเพลงนึงซึ่งเป็นน้องชายของผมเองนามสกุลเดียวกันครับโตด้วยกันมาตั้งแต่เรียกว่าตีนกับฝาหอยแล้ววันนี้ก็มาด้วยนะมาด้วยมาให้กำลังใจด้วยนะฮะนะออกสื่อได้นะคะกับพี่ก๊อฟน้องใช่ครับกับก๊อฟนะฮะวงดนตรีแมงมุมนั่นเองใช่ฮะก็เป็นยอดกับพี่ก๊อฟแล้วก็บทเพลงนี้เห็นน้องๆบอกว่าพอนำมาฟัง3บทเพลงนี้เรารู้สึกว่ามันตรงกันมากเลยหนูก็เลยอยากสงสัยว่าพี่ได้หนักทำกันหรือเหมือนโดยบังเอิญมากกว่าอ่ะมาถึงบทเพลงต่อไปกันดีกว่าพี่ก๊อฟมีบทเพลงใหม่แล้วเป็นซิงเกิลนะครับเป็นเพลงประกอบละครทางช่อง8นะครับละครเรื่องบ่วงรักสลักแค้นนั่นเองนะครับชื่อเพลงว่าแค่ได้รักนะครับน่าจะมีคนได้ฟังบ้างแล้วเนาะนะครับบางท่านเคยดูละครนะแต่ไม่รู้ว่าเพลงของใครนั่นเองนะนี่เป็นเพลงของพี่โก๊กนั่นเองนะครับเป็นค่ายเดียวกันหรือเปล่าพี่ใช่ครับเป็นค่ายเดียวกันค่ายเดียวกันนะครับ
แล้วอารมณ์เพลงนี้มันแตกต่างกับสามข้อแล้วตัดพ้ออย่างไรอารมณ์เพลงนี้จะรู้สึกมันยังไม่ได้รักกันนะมันรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกในใจที่ว่าฉันอยากปรารถนากับผู้หญิงคนคนนึงรักผู้หญิงคนคนนี้มากๆขอแค่ได้รักเธออ่ะไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไรจะต้องเจออุปสรรคมากมายเพียงใดก็ตามในเมื่อฉันรู้สึกรักเธอแล้วอ่ะฉันขอเธอได้ไหมขอแค่ได้รักเธอต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคนที่โดยเฉพาะคนที่เริ่มเป็นวัยรุ่นนะและคนที่ถูกกีดขวางทางด้านความรักอยากให้ลองไปฟังเพลงนี้มากเพราะผมเชื่อว่าความรักในวัยรุ่นเนี่ยจะต้องถูกพ่อแม่กีดกันบ้างละว่ายังอย่าเพิ่งมีแฟนนะนู่นนี่นั่นและที่สำคัญอาจจะต้องจากกันไปเรียนที่อื่นต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นด้วยปัญหาต่างๆทำให้รักกันไม่ได้ผมอยากฝากเพลงแค่ได้รักไว้กับทุกคนด้วยนะครับเอ็มวีเหรอพี่โดมีเอ็มวีเพลงเอ็มวีไม่มีครับเพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครก็ใช่ก็จะมีแค่เป็นรายละเอียดซึ่งพี่ก็เป็นคนแสดงให้ฉันได้รักแค่ให้ฉันได้เจอแค่ได้รักเธอถึงต้องเจอรุนนักใจแค่ให้ฉันได้รู้แค่เดียวข้างกายแค่ให้ฉันทำฉันแลกได้ด้วยชีวิตเรามันคงต่อกันเท่านั้นพอถ้าฉันหายใจต่อก็ขอไม่ทิ้งเธอและจะไม่คิดเสียใจไม่ว่าร้ายหรือดีหากต้องเจอระหว่างเราสองคนไม่มีทางดีเป็นยามฝันเส้นทางรักนั้นยิ่งนับวันยิ่งดูมืดมนแต่ใจนี้